ชบาทองชบาชบาชบาทองนี่หาแม่มาหิวข้าวเหรอลูกแม่เอาให้มากินข้าวมาโอ้ยนึกว่าร้องทำไมเนี่ยนั่นลงมานี่แมวบ้านพ่อกับแม่ที่ตากน้องชบาทองน้องชบาทองหิวข้าวเหรอลูกโอ้ยนึกว่าอะไรกินเลยค่ะ